เราก็โดนทิ้งอยู่ตรงนี้ตอนนี้รถคันนั้นกำลังขึ้นมาหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ครับเขาจะเอาอีกขบวนหนึงมารับ เขา เรา จะเอาอีกขบวนหนึ่งมารับเราไม่รู้คันไหนครับ แล้วตอนนี้พร้อมไปไหนครับ ผมหลับแล้วครับคนนี้ We'll be right back.